ครับผมสวัสดียามบ่ายครับนี่ก็มาหาหมายดักคอนโดนะครับพันหยองก็มาครับผมวันนี้ครับนั่งหอบอยู่ครับอันนี้ก็เอามานะครับคอนโด3 หลังนะครับเดี๋ยวขอเดินดูหมายแป๊บนึงครับผมเฟซกำลังเดินดูด้วยนะครับครับเป็นบรรยากาศฝ่ายนะครับเป็นบรรยากาศฝ่ายครับโอ้น้ำลงแล้วหน้ากลางไข่มากเลยเนาะเนี่ยไม่ใช่ดูฝั่งโน้นดิจะเอาไข่มาเนาะปลาเมื่อกี้มีแฉอยู่ปลาอะไรขึ้นอ่ะนู่นริมนู่นระดับน้ไม่มันเป็นยังไงข้างล่างสไลด์หรือยังไงเนี่ยำไม่สไลด์เป็นพื้นเรียบลงไปพื้นปูนเนี่ยน้ำประมาณขนาดไหนตอนนี้น่าจะประมาณเอวเนี่ยใช่หรือเอาไงดี40 เซน40เขาเรียกอะไรวะวัดระดับคน40 เซนนั่นอย่างความยาว3 เมตรตรงนี้ดีกว่าข้างหน้าดีกว่าน้ำตกปลามันขึ้นตรงนี้ดีนะเดี๋ยวไปดูงานเลยก็ดูข้างหน้าเป็นนี้จุดกลางนี้เนี่ยขวางนี้เลยมีปลาข้างบนนะไม่รู้เลยครับเดี๋ยวเราไปดักตรงนู้นดีกว่าครับผมครับเดี๋ยวอันนี้ก็คือหลังที่2ครับผมหลังเล็กนะครับหลังแรกก็อยู่นู้นนะครับไปตรงนู้นฝั่งนู้นนะครับ4 เซนครับสุดปลาดินเลยดินตับทุกตับเลยเสียงต่อการหายมากครับผมมันจะโดนขมายหรือเปล่าครับคุณลองล้อมดูครับมาเก็บคอนโดตอนเช้าครับมาลุ้นกันครับว่าจะมาไม่มาครับอันนี้หลังแรกนะครับเราที่ใส่เมื่อวานนี้คือ3 หลังครับยอดเต็มเลยมันลึกขึ้นว่ะคอนโดเม็ดเลยอุ้ยดินวะโอ้สวยอะโอ้หมอเปมีช็อกเกอร์ยักษ์ด้วยหมอเปเยอะนี่หว่าเฟสเย่ครับกำลังจะยกขึ้นมาแล้วนะครับถ้าเอาคอนโดเล็กลงก็น่าจะดีเนี่ยดูแล้วหมอเปเล็กน่าจะเยอะอย่างนี้นะเรามาดูผลงานกันนะครับช็อกเกอร์เต็มเลยกี่ตัวเนี่ยหมดแล้วอะไรขึ้น
เกอร์ตัวใหญ่ด้วย2 ตัวเลยเห็นที่เห็นเน้นนะไปเดี๋ยวออกข้างนอก มีคนงานโอ้โหไป ดูนี่ครับผมปลาหมอเปมันน่าจะเยอะกว่านี้เนี่ยจริงๆอันนี้มันตาถ่างไง ต่อไปตามลำห้วยธรรมชาตินะครับ โอ้ช็อกเกอร์2 ตัวหมอเป3 ปลาบูใหญ่ตัวนึงนะ บู ค ใหญ่ รับ ตัวนึงบูใหญ่น่าติดดีนู่นโอ้โหดีครับเดี๋ยวจะสรุปยอดให้ดูอีกนะครับผมเดี๋ยวเหลืออีก2 หลังนะครับติดอะไรเป็ด ดินใหญ่เลยนะครับ ติดเร็วนะอุ้ย ปลานินก็เยอะแต่ไม่เข้าต้องเอาข่ายกลางดูครับปลานิน หมอเปถ้ากลางไข่กลางติดดีเนี่ย โอ้เยอะ ไปเลยนะโอ้ช็อกเกอร์ใหญ่ได้พอได้ผลครับผมปลาบูครับจะรู้ยังเหลืออีก2 หลังนะครับข้างหน้านุ่นเราไปเก็บกันไปก็เพลงวะดูช็อกเกอร์ปลาบูหมอเปเรียกอย่างหนึงว่าหมอช้างเหยียบนะครับโอ้ยหล่นแล้ว มาเป็นธรรมชาตินะครับ มีตรงไหนวะช็อกเกอร์ไซส์เดียวกันเลยอ่ะอันนั้นก็ไม่ติดเต็มเลยถ้ามีช็อกเกอร์ไงปลาบู นี่ครับปลาบู ไปครับ นี่ครับหมายที่2นะครับ ดูอะไรกินนกก็ไข่กลางดีนกเยอะเลยดิ้นไหมดิ้นไหมเกิดอีกแล้วมั้งดิ้นเลยมีดิ้นปลาบู2 ตัวเลยเฟส มาคู่ หมาแล้วปกติไม่ค่อยหมาแล้วหลังเนี้ยพูดถ้าดักข้ามคืนใส่เข้าเยอะปะบูอ่ะไอ้ดักแบบนั้นแหละดักแบบไอ้เขาเรียกไงนะดักกินก็แล้วก็เอามือคุมไว้อะโอ้3 ตัวเฟสตัวใหญ่ด้วยเป็นโลปะบูอ่ะ ปลาบูนะครับปลาบูเยอะจริงๆครับ เห็นปะตัวใหญ่ด้วยอ่ะ เห็น ดูครับ แต่ยองลงกัน ลงตัวเป็นโลเลยอันเนี้ยเรา
ดักคอนโดหมายปลาบูครับผมเดี๋ยวดู ไซส์โลนะครับ 1 2 ตัว โอ้ปลาหมดช่างเหยียบโดนกัดเละเลยแบนเลย นิดเลยนะ นี่ ตัวใหญ่นุ่นย้องโอ้โหตัวดีครับผมวะ ใช้ดีครับขนาดใหญ่กว่าแขนผมนะครับเดี๋ยว ก็แปลงมามีไข่ด้วยนะ นี่ก็เป็นหมายแรกนะครับได้ไหม มีสายก็เป็น4นะครับเนี่ยดูไปดีกว่าครับผมใหญ่ครับบอกเลยไซส์บิ๊กครับผม ใหญ่จริงครับ นี่แต้มนึงครับผมนี่ครับเดี๋ยวน่าจะลองเอาเหยื่อล้ำมาอ้อยดูนะครับ นี่ครับนี่ขึ้นกระแป่งแล้วนะครับตัวเต็ม ครับเดี๋ยวเราไปลุ้นหลังที่3กันครับว่าจะมาไม่มานะครับหมายนี้แล้วก็ไปถักคลุมไว้นะครับ นี่ครับที่ผักผมนึงเป็นกันโดนะครับ โอ้โหดินยุ่งๆเลย นะครับมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวจะเห็นรูปปลาอะไรดินละดินแรงด้วยชะโดก็มีนะติดหรือเปล่าชะโดอะไรวะดินไปไหนวะโอ้โดนเลยวะไอ้บูโอ้โหเจ๋วะ อยู่นั่นยิงอยู่ น้ำยังไม่ขาดจริงถ้าขาดจริงน้ำมันเลยเนี่ยดูข้างบนดูตัวนี้ได้อย่างแรงไม่บอกตัวเดียวเองอะ สองเดี๋ยวเราดูข้างบนกันนะครับ โอ้ไม่เข้าดูเลยวะเข้าตัวเดียวเองไหมได้อย่างแรงเลย ตัวเดียวเลย ดูชะโดเข้า เห็นมันสอง ตรงกลางทิ้งไว้สัก3 วันเนาะ จริงๆเหมือนมีผลงานเลยครับแต่งั้นนี่นะครับ ทำงานแล้วครับกี่ตัวดินอย่างแรงเลยโอ้ 3 2 หรือ 3 นี่ครับมีให้โค้งตัวนี้ ครับผมบอกไว้เลยครับผมถ้าเรามีคอนโดครับถ้าเป็นหมายคลองแบบนี้นะครับปลาบูถ้ามีก็บอกไว้เลยพลาดยากครับผม ไซส์พอได้นั้นเลยนะ ตอนนี้เราก็ได้ปลาบูไปเดี๋ยว หลังแรก1 ตัวหลัง2กี่ตัวนะ3ใช่ไหม 3 เป็น4อันนี้หลังที่3ก็อีก3ตัวทั้งหมด7ตัวนะครับมีแต่ไซส์งามๆนะครับผมนี่ครับปลาบูนะครับ
ไม่รู้โดนเอาไปบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นะครับ ตัวที่สองของคอนโดที่สามนะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวที่สามนะครับ ไม่ได้หนูครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยงให้ดูนะครับป้าบูนะครับช็อกเกอร์ไม่เอานะครับ สรุปยอดนะครับอันนี้1 แต้ม 2 แต้มนี่ใหญ่สุดเลยครับผม3 แต้มนะครับ ใหญ่กว่าแขนผมอีกนะครับ 4 5นะครับ6นะครับอุ้ย7นะครับผม เจ็ดแล้วนะครับ บอกเลยครับ ให้2 โป้เลยครับผมมันมาครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับฟันพวกกระดิ่งตัวนะ